จะขออนุญาตลำเลียงเรื่องเก่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าเมื่อปี 45 เนี่ยนะครับช่วงนั้นผมเป็นสจ.อยู่จังหวัดสตูลเราเป็นจังหวัดเล็กๆครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดมาบรรจุมาทำงาน2 ปีครึ่งย้ายหมดแล้วนะครับแล้วมันมีโครงการใหญ่ๆที่คาไว้เยอะเช่นโครงการท่าเรือน้ำลึกโครงการถนนละมูมานังโครงการสตูลมะลินะครับแล้วก็โครงการที่3คือโครงการคลองแฮทุ่งดำเสาเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของจังหวัดสตูลที่ทำขึ้นมาเราในฐานะคนสตูลเราก็มองว่าทำไมต้องให้ส่วนราชการมาเป็นคนชี้นำด้วยเราคนพื้นที่ทำไมเราไม่เจาะไปรู้เรื่องรายละเอียดพวกนั้นก็มีการประชุมกันประมาณ10 คนครับพิจารณากันขึ้นมาว่าเราควรจะหยิบโครงการไหนขึ้นมาปรากฏว่าโครงการสตูลมะลิก็ยังไม่ได้ทำผลกระทบด้านการศึกษาอะไรนะครับมีปัญหาเรื่องป่าชายเลนนะครับโครงการคลองแฮทุ่งดำเสาก็มีปัญหาเรื่องพื้นที่สมป่าเศรษฐกิจก็มีโครงการท่าเรือน้ำลึกเนี่ยครับที่กรมเจ้าท่าทำการศึกษาอยู่ตอนนั้นกรมเจ้าท่าเขียนคอมเมนต์ไว้สั้นๆ4 ประโยคแรกท่าเรือที่ควรจะสร้างฝั่งอันดามันคือที่หัวเขาใหญ่2ที่บูโบย3ท่าเซ็ก4สิเกานะครับตั้งธงไว้แบบนี้ถึงเราก็มีความคิดว่าถ้าเราหยิบเรื่องท่าเรือน้ำลึกปากพนังมาศึกษาเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์กับคนสตูลมากที่สุดเพราะในขณะนั้นน่ะสินค้ายางพาราตกต่ำที่สุดตอนที่เราทำกันขณะเดียวกันครับด่านสะเดาประดังด่านมาเลเราเนี่ยครับมีสินค้าเข้าออกด่านเนี่ยปีนึงอยู่ประมาณ150,000 ล้านเราก็มามองว่าถ้าสามารถหยิบตัวนี้ขึ้นมาได้ทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องชาวสวนยางเรามีราคาดีขึ้นเพราะลดต้นทุนส่งยางส่งสตูลก็หยิบโครงการนี้ขึ้นมาโดยกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มกองทุนสวนยางเข้ามาโดดให้นะครับเมื่อทำการศึกษาเสร็จแล้วก็ไปพบท่านอธิบดีตอนนั้นที่ปีชื่ออธิบดีบรรชัยนะครับรอที่ปีคือท่านถวันรัตน์ก็ไปอธิบายท่านฟังว่าท่านอย่าทำเลยท่าเรือน้ำลึกที่ปูโบยเพราะถ้าท่านขุดร่องน้ำ15 เมตรความกว้าง500 เมตรความยาว10 กิโลเมตรเนี่ยไม่สามารถชนะธรรมชาติได้เพราะอะไรทราบไหมครับเพราะน้ำขึ้นลงฝั่งอันดามัน2.5 เมตรถ้ามันขึ้นลงเนี่ยงูที่ท่านขุดทั้งหมดเจ้าท่ารับไม่ไหวท่านก็บอกว่าเอาแล้วคุณมาเนี่ยคุณมีโครงการมาเสนอเราบอกว่าที่ทำงานศึกษาที่ท่านศึกษาบอกว่าจุดที่ลึกที่สุดคือที่หัวเขาใหญ่เพราะมันมีความลึกถึง14 เมตรเราก็บอกถ้าท่านจะสร้างทำไมท่าเรือน้ำลึกควรจะไปอยู่ที่ลึกที่สุดไม่ใช่มันอยู่ที่ตื้นก็ทำโครงการเสนอท่านบอกควรถ้ามาศึกษาควรศึกษาที่หัวเขาใหญ่นะเพราะมันมีจุดที่ลึกที่สุดท่านอธิบดีถวันรัตน์ไปทดลองที่พิถวันรัตน์ก็บอกตกลงทั้งนั้นเดี๋ยวเจ้าท่าจะหางบมาศึกษาเพิ่มเติมที่ท่าเรือน้ำลึกปากพลาทุกวันนี้นะครับพอช่วงสักปี52ครับทำการศึกษาผลกระทบ EIA นะครับในช่วงนั้นก็พอดีมีท่านพระนายสุวรรณรัตน์ผอ.สปต.กับผู้ว่าฝันชัยมูลนิกรอยู่ที่สตูลโดยมีท่านถวันรัตน์เป็นอธิบดีกรมเจ้าท่าก็มีความคิดว่าเจ้าท่าต้องมีความจริงใจก่อนเราคนสตูลเราต้องต่อรองถ้าเรือสร้างไม่สร้างไม่เป็นไรเราต่อรองว่าคุณต้องมีความจริงใจถ้าคุณคิดจะมาพัฒนาจังหวัดสตูลคุณควรสร้างท่าเรือท่องเที่ยวให้เราก่อนเพราะตอนนั้นท่าเรือท่องเที่ยวเป็นท่าเรือปูนใครที่จะไปตะลุเตาในเพศต้องข้ามเรือ5-6 ลำกว่าจะถึงเรือลำสุดท้ายปรากฏเขาสร้างให้ทุกวันนี้ท่าเรือท่องเที่ยว300 กว่าล้านเขาสร้างให้เมื่อสร้างให้เสร็จเราก็ต่อรองอีกเพราะถ้าสร้างแบบนี้พื้นที่ที่รื้อทั้งหมดมันรื้ออบต.ชาวบ้านไปด้วยชาวบ้านก็เดือดร้อนถ้าไม่มีอบต.เพราะเจ้าท่าควรสร้างอบต.ใหม่ให้เขาสร้างให้ครับ20 ล้านทุกวันนี้เป็นอบต.หลังใหม่ที่ตำบลปากน้ำรวมถึงสร้างหน่วยงานราชการเช่นศูนย์ตะลุเตานะครับศูนย์อุทยานอะไรเนี่ยครับ3-2 ศูนย์ให้อีกด้วยนี่คือการต่อรองนะครับแล้วครั้งหลังสุดเมื่อปีที่แล้วนะครับเรามีโอกาสได้ไปพบท่านอธิบดีสอศักดิ์เราก็บอกท่านครับในเมื่อท่านจะมาสร้างท่าเรือน้ำลึกปากพลาเนี่ย
ท่านต้องเห็นความสำคัญของคนพื้นที่บ้านผมก่อนแกถามว่าเจ้าท่าช่วยอะไรบอกมาบอกผมอยากได้นักเรียนพาณิชย์ตามนี้เฉพาะตำบลปากน้ำตำบลละงูนะครับตำบลแหลมสนตำบลที่มีผลกระทบเท่านั้นตำบลอื่นเราขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ทีแรกขอไป5 คนต่อรองได้4 คนทุกวันนี้เด็ก4 คนนี้ไปเรียนแล้วครับพาณิชย์ต่างวินนะครับกำลังจะตั้งกรรมการคัดเลือกอีก4 คนนะครับสิ่งเหล่านี้ผมนำเรียนท่านว่านี่คือการต่อรองผลประโยชน์ให้กับคนท้องถิ่นตอนนี้เรากำลังต่อรองอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องที่ว่าถ้าปัตตานีเนี่ยเขาไม่เอาโครงการอาหารฮาลาลคุณจะไปเชียงใหม่ได้ไหมมาที่สตูลตอนนี้กำลังร่างหนังสือหน้าลายเซ็นอยู่จะส่งผู้ว่าการอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขอเขาครับขอว่าถ้าปัตตานีทำไม่สำเร็จไม่ต้องไปเชียงใหม่สตูลยินดีต้อนรับนี่คือการต่อรองแล้วเราก็ต่อรองกรมเจ้าท่าถ้าท่านเห็นในโครงการทั้งหมดมันจะมีท่าเรือยุทธศาสตร์ท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3นะครับเราต่อรองอาจจะดีกว่าท่านครับอย่าไปคิดฝันถึง3 ท่าเอาท่าแรกก่อนได้ไหมคนสตูลขอท่าเดียวที่จะทำโครงการทุกวันนี้ขอท่าเดียวแล้วยังต่อรองอีกท่านครับท่านี้จะต้องไม่มีปิโตรเคมีเราไม่เอาต้องเป็นท่าเรือตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้นก็ทำยังไงครับที่ทางจะให้ผู้ใหญ่เขาการันตีเราได้ก็ให้ทำเป็นก่อนอื่นเนี่ยตอนที่จะทำขั้นตอนพวกนี้เราทำเอกสารฉบับนี้ขึ้นมาว่าคนสตูลคิดเจ้าท่าทำนะครับผมกล้ายืนยันว่าความคิดท่าเรือน้ำลึกเกิดจากคนสตูลเพราะงั้นเราต้องคิดต่อว่าเราจะทำยังไงกับมันเมื่อโครงการนี้เกิดขึ้นเราก็แจกเอกสารฉบับนี้ครับพิมพ์แจกชาวบ้านเชิญชาวบ้านมาประชุมประมาณ 6,000 กว่าคนก็สรุปมาประเด็นที่2เล่มที่2คือชาวสตูลรู้ทันท่าเรือน้ำลึกปากประดาเรารู้ว่าอะไรจะเอาอะไรไม่เอาอะไรที่ไม่เอาเราเขียนลงในนี้เลยมีผลกระทบด้านไหนเราเขียนลงมาแต่การเขียนของเราเนี่ยจะครอบคลุมจักรวาลก็เป็นไปไม่ได้เพราะเราไม่มีความรู้โดยสมบูรณ์แต่เจตนารมณ์ของเราทำเพื่อคนสตูลเราก็บอกแล้วว่าถ้าสร้างท่าเรือมีผลกระทบข้อเสียมากกว่าข้อดีก็จะสร้างแต่เราต้องต่อรองให้ได้มากที่สุดเพื่อผลประโยชน์คนสตูลนี่คือการกระทำของเราที่ผ่านมาจากนั้นเราก็ไม่ไว้ใจกรมเจ้าท่าไปประชุมคณะกรรมการคมนาคม 2-3 ครั้งเราก็บอกกรมเจ้าท่าแสดงความดีใจช่วยทำวารสารให้เราหน่อยนี่คือวารสารของกรมเจ้าท่ามีตาสัญลักษณ์ของกรมเจ้าท่ายืนยันว่าท่าเรือนี้เป็นท่าเรือตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้นไม่มีปิโตรเคมีไม่มีการขุดดินชายหาดไม่มีการเกิดระเบิดภูเขาสาธารณะยืนยันให้กับเราเพื่อเราจะได้มาแจกให้คนสตูลเห็นว่าเก็บไปเที่ยวไว้เขายืนยันให้เรานะครับสิ่งเหล่านี้นะครับท่านผู้มีเกียรติครับเราในฐานะคนในจังหวัดสตูลมันก็มีความคิดที่แตกต่างความแตกต่างเป็นเรื่องของสังคมทั่วไปเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดแล้วว่ามันเกิดได้แต่ความแตกต่างมันอย่าบนพื้นฐานของความแตกแยกไม่ได้นะครับท่านมีอะไรที่ท่านบอกว่าไม่ถูกไม่ควรท่านเสนอมาเรามาร่วมกันดีไหมมาจับมือดีไหมว่าจะทำโครงการนี้อะไรที่เราจะเอาอะไรที่เราไม่เอาประเด็นที่3ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่าถ้าเรือน้ำลึกปากประดาเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์มันเป็นเมกะโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในรัฐบาลอดีตจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของเมกะโปรเจกต์ยุทธศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ตกอยู่ที่กรมเจ้าท่าคนเดียวมันมีหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องอีกเยอะแยะเช่นสคนป.การรถไฟถนนนะครับที่ทำดินของชาวบ้านทำกันยังไงเราก็ไปต่อรองกับสนข.บอกว่าถ้าคุณจะมาตัดถนนจากพัทภูมิไปสตูลเนี่ยจาก4 เลนเป็น6 เลนให้เราเหมือนกับที่พัทยาเราขอบคุณคุณมากแต่เราไม่เอาเพราะถ้าคุณตัดแบบนี้ที่มัสยิดที่วัดข้างทางเนี่ยไปหมดเราไม่ต้องการเขาถามว่าแล้วคุณต้องการอะไรเราอยากได้ถนนละงูมานันป่าบอน
ที่มาทะลุที่ป่าบอลคนสตูลอยากได้นี่คือการเสนอของเราในการเข้าทำแผนในยุทธศาสตร์เชิงรุกนะครับหลังจากนั้นเราก็เสนออีกเราพาคนไปดูท่าเรือน้ำลึกสงขลาท่าเรือน้ำลึกกรุงเทพท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังนะครับท่าเรือสงขลาเนี่ยมีรายได้อยู่ประมาณ 3,000 ล้านท่าเรือน้ำลึกกรุงเทพมีรายได้อยู่ประมาณ 6,000 ล้านท่าเรือโอเคครับท่าเรือที่แหลมฉบังมีรายได้10,000 กว่าล้านเราต่อรองว่าถ้าคุณจะสร้างท่าเรือบ้านผมเงินกองทุนเยียวยาต้องให้ประชาชนในพื้นที่ปีละ300 ล้านให้ตัวแทนกลุ่มอสมกลุ่มผู้สูงอายุนี่ครับส่งตัวแทนมาบริหารการจัดการนักการเมืองไม่เกี่ยวไม่สามารถเอาไปทำในเรื่องสาธารณูปโภคได้ช่วยเหลือเรื่องการศึกษาคุณภาพชีวิตการมีงานทำแค่นี้ครับเราขอเขาการต่อรองครับขอบคุณมากครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับนักข่าวเวลาได้ดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยโอเคครับให้ไม่ลอยมานี้ก็ได้ลงครับได้ยินไหมครับโอเคครับเชิญครับจะใช้เวลาให้คุ้มที่สุดนะครับคือผมก็อยากว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนผมพูดกับคุณนาวีเสมอนะครับว่าเราอย่ามาพูดแค่เรื่องท่าเรือน้ำลึกป่าบารานะครับแต่ผมก็สื่อสารกับทุกช่องทางที่ผมสื่อสารได้นะคือเราต้องตั้งสติกันอย่างนี้นะครับว่าณวันนี้เนี่ยรัฐบาลหรือว่าสภาพัฒน์เนี่ยนะครับการจัดวางยุทธศาสตร์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการเชื่อมสองฝั่งทะเลนะครับเป็นโครงการที่ต้องการเชื่อมสองฝั่งทะเลแน่นอนแล้วก็เรียกว่าแลนด์บริดจ์สงขลาสตูลนะครับเป็นภาษาอังกฤษซึ่งการเชื่อมเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของโครงการที่คุณนาวีพูดถึงเนี่ยแค่1 เรื่องนะครับแล้วมันจะมีตามมาจากนั้นอีก5-6 เรื่องนะครับซึ่งพี่น้องก็จะรู้ดีว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างท่าเรือน้ำลึกที่ป่าบารานะครับท่าเรือที่สวนกงหัวท้ายแล้วก็รถไฟรางคู่นะครับที่กำลังจะเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเพื่อขออนุมัติการจัดสร้างต่อไปนี้จะเป็นตัวเชื่อม2 ท่าเรือแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นที่ลงทุนเรื่องของเขตอุตสาหกรรมทั้ง2 จังหวัดมีแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดหาระบบสาธารณูปโภคแหล่งน้ำสร้างเขื่อนทั้ง2 พื้นที่มีแน่นอนเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ครับคือมันปฏิเสธไม่ได้นะวันนี้ว่ามันต้องคิดอยู่บนฐานนี้ครับไม่งั้นมันจะพูดกันเขาเรียกอะไรตกเถียงกันไม่จบนะครับวันนี้ผมเสียดายอย่างนึงว่าทางกรมเจ้าท่าเองก็ไม่ได้มานะแล้วก็ที่จริงเราอยากคุยกับรัฐบาลด้วยซ้ำเรื่องนี้นะครับผมว่าคุยกับคุณนาวีคุยกับคุณวิรัตแต่บางทีมันอาจจะได้เฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องของป่าบาราของท่านเลยอย่างเดียวนะครับจริงๆมันต้องมาทบทวนอยู่2-3 เรื่องครับผมมี3 ประเด็นที่จะคุยคือว่า1ก็คือณวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นแลนด์บริดจ์สงขลาสตูลเนี่ยสิ่งที่มันจะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลแน่นอนก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตวัฒนธรรมไม่ใช่เฉพาะคนสตูลนะผมเข้าใจว่าทางหัวเส้นทางตั้งแต่สตูลจนถึงสวนกรุงนะครับจนถึงที่จะนะที่ฝั่งสงขลาแน่นอนแล้วก็นี่คือการเชื่อมของ2 พื้นที่เนี่ยนะครับยืนยันได้ว่านี่คือการเปิดประตูเพื่อการลงทุนอย่างเต็มรูปแบบในภาคใต้นะครับต้องกลับไปดูในแผนสภาพัฒน์นะครับผมอยากให้พี่น้องสตูลที่มาแล้วก็ตั้งใจฟังเรื่องนี้แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลกันให้ดีเรื่องนี้ไม่ได้เกิดภายในวัน2 วันนี้แหละครับเรื่องนี้ไม่ได้เกิดภายในการสร้างท่าเรือภายใน 4-5 ปีนี้นะคือเฉพาะท่าเรือป่าบาราใช้เวลาสร้างประมาณ 4-5 ปีเรื่องนี้จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับไม่มีใครเอาอะไรเป็นหลักประกันได้หรอกครับณวันนี้ว่าสิ่งที่คุณนาวีได้ขอกับรัฐบาลเนี่ยเขาจะให้หรือไม่ให้นะครับวันนี้แค่ท่าเรือน้ำลึกที่ป่าบาราสร้างเสร็จเนี่ยคนที่จะมาบริหารจัดการท่าเรือก็ยังไม่รู้จะเป็นใครเลยซึ่งผมเชื่อว่าไม่ใช่กรมเจ้าท่ากรมเจ้าท่าเป็นเพียงหน่วยที่จะจัดหาเพื่อให้คุณมาบริหารจัดการนะครับบริษัทที่จะมาดูแลท่าเรือก็จะเป็นเอกชนทั่วไปซึ่งเขาก็ต้องมาประมูลมาสัมปทานเช่นเดียวกันกับท่าเรือที่สวนโกงแน่นอนแล้วก็นโยบายในรัฐบาลยุคนั้นซึ่งอาจจะหลังจากนี้ไปอีก5 ปี 10 ปี 20 ปีก็แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าพวกเรายังมีชีวิตกันอยู่อีกไหมนะนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการใช้ท่าเรือการสร้างท่าเรือเพิ่มการใช้ประโยชน์ในการใช้ไปเพื่อการอุตสาหกรรมนะครับเรื่องปิโตรเคมีที่คุณนาวีพูดถึงก็ไม่ได้มีใครเอาอะไรเป็นหลักประกันได้ว่ามันจะไม่มีนะครับซึ่งอันนี้เราต้องวิเคราะห์ให้เชื่อมโยงถึงสังคมโลกณวันนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยกระแสทุนกระแสการพัฒนามันกำลังไปในทิศทางไหน
ผมเข้าใจว่าอันนี้แหละครับจะเป็นตัวหลักๆถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยครับโครงการต่างๆจะตามมาเนี่ยผมว่าความเสียหายในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นการเสียหายครั้งมโหฬารครั้งหนึ่งของคนใต้นะครับของคนสตูลแล้วก็คนสงขลาอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมองถึงลูกหลานในอนาคตนะครับผมไม่อยากไล่รายละเอียดนะที่จริงผมจดเอาไว้เยอะมากเลยว่าเราจะต้องสูญเสียอะไรบ้างนะครับและเวลาที่เราพูดถึงว่าเราไม่มีการถมทะเลไม่มีการระเบิดภูเขาสาธารณะไม่เอาทรายสาธารณะเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการเล่นคำมากกว่าในความเป็นจริงคือณวันนี้เนี่ยเราต้องถมทะเลเบื้องต้น292ไร่แน่นอนนะครับในณความลึกประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ10 กว่าเมตรคูณ292ไร่พี่น้องลงคูณเป็นปัญญาตยานดูนะผมก็เป็นกี่ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยผมคิดว่าเราต้องใช้ทั้งภูเขาแล้วก็ทรายในจำนวนมหาศาลซึ่งได้มีการสำรองไว้จริงนะครับอันนี้ทางพี่วิรัตอาจจะตอบได้เรื่องนี้แต่ว่าก็แต่มาพูดว่าเป็นทรายหินที่มีการสัมปทานนะครับประเด็นก็คือว่ามันก็คือทรายกับหินที่คุณจะมาจากสัมปทานเรื่องสัมปทานแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลักๆก็จะเป็นของที่อยู่ในพื้นที่สตูลอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดซึ่งผมไม่ก็อยากถกเถียงนะมันจะเป็นเรื่องเล็กๆมากเลยประเด็นใหญ่ก็คือว่าสิ่งแวดล้อมในสตูลเสียหายแน่นอนซึ่งเราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะเอาให้จังหวัดเราเป็นจังหวัดอะไรกันแน่นะครับท่องเที่ยวเรื่องอุตสาหกรรมนะครับผมเชื่อว่าทิศทางนี้ที่จะไปสู่อนาคตเนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องอุตสาหกรรมแน่นอนนะครับถ้าเราเรื่องผ่านปลาสร้างขึ้นนะครับไม่ใช่อย่างเดียวนะครับมีอย่างอื่นตามมาแน่นอนนะครับอันที่สองก็คืออันนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเยอะมากนะวันนี้อาจจะก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำก็คือว่าตกลงแนวคิดเรื่องของแลนด์บิดสงขลาสตูลนะครับนักธุรกิจเรื่องของการลงทุนเดินเรือเรื่องโลจิสติกส์เนี่ยอย่างน้อย2-3 ท่านที่ได้มีการพูดในที่สาธารณะในเวทีเสวนาให้ข่าวกับหนังสือพิมพ์เขายืนยันชัดเจนครับว่าวิธีการแบบแลนด์บิดสงขลาสตูลเนี่ยครับก็คือการสร้างรถไฟเชื่อมท่าเรือ2 ฝั่งแล้วก็ขนตู้คอนเทนเนอร์ผ่านทางรถไฟพี่น้องนึกออกใช่ไหมฮะรถเรือลำใหญ่ๆที่สามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้ 5,000 ตู้ 10,000 ตู้ซึ่งปกติเขาจะต้องข้ามไปทางช่องแคบมะละกาที่สิงคโปร์เลยนะคือรัฐไทยคิดว่าเราน่าจะตัดตอนสิงคโปร์ได้บ้างนะครับโดยการสร้างท่าเรือแล้วก็ให้ขนสินค้าทางตู้เรือที่มาจากฝั่งอันดามันอาจจะมีตู้คอนเทนเนอร์มาให้เรืออีกลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือเปล่าเราอยู่ที่สวนกงเนี่ยแล้วก็ขนกันทางรถไฟนะครับนักธุรกิจสายนี้เขายืนยันชัดเจนครับว่าเขาไม่ซื้อกับวิธีอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็มีคำอ้างของอย่างน้อย2-3 ท่านนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวก็จะเขียนเอกสารได้นะครับแม้กระทั่งล่าสุดนะครับเดี๋ยวต้องอ่านชื่อนิดหนึ่งถ้าเป็นหนึ่งในกรรมาธิการคมนาคมซึ่งพูดในเวทีซึ่งวันนั้นคุณนาวีก็อยู่นะท่านพูดชัดมากเลยว่าคือสร้างไปก็ไม่คุ้มแต่ว่าคุณจะทำให้คุ้มได้ไงไอ้นี่มันจะเป็นโจทย์ที่ทางรัฐบาลจะต้องหาคำตอบเพื่อจะมาเป็นเหตุผลรองรับว่าทำไมถึงยังดึงดันที่จะสร้างถนนที่ผ่านมาลานะครับแล้วก็ในส่วนของการประเมินเรื่องเศรษฐกิจเริ่มต้นนะครับซึ่งอันนี้อาจจะอยู่ใน EIA ที่เคยทำไว้ปี 52แล้วก็กำลังจะมีการทบทวนใหม่นะครับล่าสุดแล้วก็จะทำ ESIA เพิ่มซึ่งอาจจะมีประเด็นเรื่องของการประเมินเรื่องความคุ้มค่าเรื่องทางเศรษฐกิจด้วยเนี่ยผมก็จะว่าวิธีการแค่นี้ก็ยังไม่พอผมก็จะว่าการศึกษาเรื่องของความคุ้มทุนเนี่ยรัฐบาลจะต้องทุ่มแล้วก็มีการให้นักวิชาการที่เขาชำนาญการจริงๆมาศึกษาเรื่องนี้ซึ่งมีการจะต้องหาคำตอบให้ได้ครับว่าข้อสังเกตที่เราตั้งไว้เนี่ยตกลงมันใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยสุดนักธุรกิจนายกสมาคมเดินเรือ2 บริษัทนะครับสองกลุ่มเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าสร้างไปก็ไม่คุ้มนะครับอันที่3สุดท้ายเลยคือว่าวันนี้ต้องยอมรับในผมความเชื่อส่วนตัวนะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวของการหมุนท่าเรือลึกปากบาลาเพราะมันมีงบประมาณลง120 ล้านที่บริษัทคอนซัลท์กำลังทำอยู่ตอนนี้สร้างการเคลื่อนไหวให้เกิดการตื่นตัวของคนที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงพอสมควรที่ต้องยอมรับแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเงิน120 ล้านนี้หมดก็จบครับและผมก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้จะไม่ซื้อโครงการนี้ด้วยสุดท้ายก็เราก็จะเสียเงินภาษีเราอีก120 ล้านซึ่งเสียมาแล้วก่อนหน้านี้หลายร้อยล้านนะครับวันนี้แนวทางของประเทศที่สนใจที่จะลงทุนด้านนี้นะครับคือเราก็เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าแลนด์บิดจะเป็นโครงการขนาดใหญ่การสร้างท่าเรือเนี่ยเบื้องต้นอาจจะ12,000คือถ้านับทั้งหมดเนี่ยทั้งแลนด์บิดเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นแสนล้านนะ
เป็นแสนล้านต้องมีประเทศที่เขาสนใจเรื่องนี้จริงๆซึ่งเท่าที่เรารู้ตอนนี้ก็จะมีจีนก่อนหน้านี้มีญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเคยลงทุนมาดูที่ท่าเรือปากบาราเลยครับโดยสถานทูตพามาสุดท้ายพอญี่ปุ่นเขาดูไปดูมาเขาประเมินแล้วเขาก็ถอยไปนะครับจีนเคยสนใจแลนด์บริดจ์เคยสนใจแนวทางที่คุณนาวีกำลังหนุนอยู่เนี่ยนะครับแต่ณวันนี้ไม่ใช่แล้วครับถ้าเราไปศึกษาเลยณวันนี้จีนกำลังทบทวนเส้นทางสายใหม่เส้นใหม่นะครับซึ่งจีนพร้อมที่จะลงทุนแล้วก็ณวันนี้เนี่ยจีนไม่สนใจแลนด์บริดจ์เพราะว่าประเมินแล้วว่าไม่ใช่ทางออกแน่นอนแต่จีนสนใจการขุดโพรงครับจีนอยากให้ประเทศไทยทบทวนเส้นทางการขุดโพรงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการเดิมที่เคยมีนะครับตอนนี้จีนมาให้เขามาศึกษาเส้นสายตรังไปทะลุกับเส้นพัทลุงนครตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในอนาคตณวันนี้นะครับรัฐบาลเองก็จะไปซื้อเรื่องนี้แค่ใช้เงิน120 ล้านนี้จบแล้วพี่น้องคอยติดตามว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดเลยไหมผมเชื่อว่างานนี้เรื่องปากบาราการเรื่องปากบาราเกิดยากครับนะครับเป็นสิ่งที่เกิดยากแล้วก็พี่น้องต้องติดตามนะครับหลังจากนี้แต่ว่าในกระบวนการผมเชื่อว่าก็ยังมีการดำเนินการกันต่อนะครับบริษัทก็ยังจะต้องเดินหน้าศึกษากันต่อไป120 ล้านต้องจ่ายหมดนะครับนี่คือปัญหาที่มันเป็นอยู่ณวันนี้นะครับแต่ถามโดยส่วนตัวผมก็ไม่กังวลกับเรื่องนี้นะครับหมดตังค์120ครับ เปลี่ยนได้ ตามสัญญา10 นาทีทีนี้ประเด็นที่สำคัญนะครับอยากจะให้ท่านได้สรุปนะครับประสบการณ์ความรู้นะครับข้อมูลของแต่ละท่านเนี่ย5 นาทีนะครับแต่ว่าก่อนสรุปนิดนึงผมมีประเด็นที่เราพูดตรงกัน2 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือการพัฒนาที่พูดถึงทั้ง2 ฝ่ายทั้งสองคนนี้ก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์พูดเรื่องยุทธศาสตร์นะครับว่ามันเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนานะครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่คุยกันก็คือคุยเรื่องผลประโยชน์ของคนสตูลคนสงขลาและก็ประเทศชาตินะครับพูดกัน2 เรื่องซึ่งตรงกันนะครับพูดตรงกันนะครับในความหมายเนี่ยในความหมายเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับเรื่องผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นและอีกประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าบทบาทนะครับบทบาทของภาคประชาชนหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็ควรจะมีการเข้าร่วมการติดตามนะครับแต่ว่าพูดตรงกันนะครับพูดตรงกันในประเด็นใหญ่ๆที่สำคัญในกรณีแต่ว่ามีประเด็นที่อาจจะเขาเรียกว่ามีมุมนะครับมีมุมที่เห็นนะครับเห็น2 ประเด็นด้วยกันก็คือประเด็นแรกก็คือประเด็นเรื่องของจุดในพื้นที่ของการพัฒนานะครับจุดในพื้นที่ของการพัฒนาเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่เฉพาะโครงการนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมองว่าไอ้พื้นที่การพัฒนาที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ตั้งคำถามกันนะครับที่ให้ข้อมูลกันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทางเขาเรียกว่าทางเทคนิคหรือทางเทคนิคหรือทางข้อมูลที่ประสบการณ์จริงๆนะครับของคนเนี่ยนะครับของ2 ส่วนเนี่ยนะครับผมก็อยากจะให้ลองสรุปนิดหนึ่งว่าท่านจะมองนะครับมองประเด็นถ้ามันเกิดปัญหาจริงๆเราจะมีทางออกยังไงอันนี้เรื่องหนึ่งงานนี้ถ้ามันเกิดปัญหาจริงๆถ้าไม่เกิดปัญหานี่ก็ต้องร่วมกันใช่ไหมครับต้องร่วมกันยังไงถ้าไม่เกิดปัญหาที่จะร่วมกันยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดปัญหามีข้อกังวลนี่จะร่วมกันยังไงนะครับมีประเด็นนี้นะครับประเด็นนี้2 ประเด็นครับอยากจะฟังนะครับคนละ5 นาทีครับประเด็นไม่นานครับครับขออนุญาตนะครับเรื่องรถไฟจริงๆมันมาเชื่อมโยงกับโครงการแล้วมีการไปสอนขอไปประชุมที่วังใหม่ผมเป็นคนที่ลุกขึ้นค้านไปประชุมกรรมาธิการคมนาคมนะครับผมคนที่ยืนขึ้นค้านว่าถ้ารถไฟจะมาสตูลคุณใช้วิธีขีดเส้นแบบนี้คุณจะนำความหายนะมาเกิดขึ้นกับท้องถิ่นเพราะงั้นคุณตอบผมได้หรือยังว่ารถไฟว่างวิ่งเส้นไหนบ้างมีการเวรคืนที่ดินชาวบ้านไหมเวรคืนที่ดินวัดมัสยิดไหมอุโมงค์ไหมเขายืนยันบอกไม่มีถ้าไม่มีเนี่ยคุณต้องลงมาทำประชาคมกับชาวบ้านต้องมาพบชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน
ผมยินดียอมรับไม่ใช่ว่าผมจะยอมรับเรื่องรถไฟไม่ใช่ประเด็นของผมก็คือผมไปเรื่องท่าเรือน้ำลึกปากปลาแต่มันเป็นยุทธศาสตร์นะครับเรื่องอุตสาหกรรมก็เช่นกันถ้าสร้างท่าเรือน้ำลึกจริงมีอุตสาหกรรมมีไหมมีครับแต่อุตสาหกรรมเราต้องการคือสตูลนะครับผมหมายสตูลนะอุตสาหกรรม5 ล้านแต่อุตสาหกรรมหนักๆทั้งหมดมันอยู่ที่ฉลุงหาดใหญ่แล้วคุณไปทำกันตรงนั้นอุตสาหกรรมที่เราต้องการจะทำคืออุตสาหกรรมตัวนี้เมื่อเกิดการพัฒนาในท่าเรือปากปลามันมีความเจริญแน่ชาวบ้านที่อยู่สมัยโต๊ะชายสมัยโต๊ะอะไรทั้งหมดเนี่ยที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับปากปลาเนี่ยราชการจะต้องออกเป็นโฉนดชุมชนให้เขาไม่ใช่ว่าเขาอยู่มาปู่ย่าตายายวันดีคืนดีความเจริญมาถึงจงใช้วิธีเวรคืนขับไล่คนแบบนี้ไม่เอาไม่รับเราพยายามตีกรอบให้คนสตูลทั้งหมดนะครับเหมือนกับกรณีที่คุณสมบูรณ์บอกแล้วจะเชื่อได้ยังไงเราต้องเชื่อมั่นว่าถ้าเรือน้ำลึกปากปลาคนสตูลคิดเพราะคนสตูลต้องทำต่อทำเป็นข้อตกลง1 2 3 4 5เอามาอีกสักเล่มหนึ่งไหมที่ผมทำเล่มนี้เป็นเล่มที่2แล้วทำเล่มที่3สักเล่มเอาไหมส่งให้รัฐบาลส่งให้คุณวิรัตเขียนลงใน MOU ESIA เลยใครก็ตามแต่จะมาสร้างท่าเรือน้ำลึกปากปลาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขตรงนี้ถ้าไม่ทำตามนี้เราไม่ยอมไม่ทำเราเลือกนะครับตรงไหนประโยชน์ของชาวบ้านเราเลือกให้เขาเช่นถ้าคุณจะมาทำธุรกิจจังหวัดสตูลคุณต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มบ้านผมคุณต้องมาจ้างคนสตูลทำงาน 80%เราเขียนข้อตกลงพวกนี้ทำ MOU กับรัฐบาลหรือบริษัทจากกรมข้าวท่าก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งเขาบอกเขาไม่เอาทุกอย่างเราก็ไม่เอาเพราะถ้าคุณมาใช้ทรัพยากรท้องถิ่นเราแล้วคุณไม่ให้อะไรเราเลยเนี่ยเราไม่เอาคุณต้องคืนนี่มาแล้วคนสตูลต้องช่วยกันต่อรองให้ได้มากที่สุดผมอยากจะฟังเหมือนกันครับว่าในส่วนของผลกระทบสิ่งแวดล้อมในการท่องเที่ยวหรืออะไรนะครับกระทบยังไงท่านบอกเลยแล้วเราก็มาต่อรองตรงนี้ครับตรงไหนที่ทำแล้วเสียหายเราไม่เอาตรงไหนทำแล้วไม่เสียหายเราเอาสร้างท่าเรือน้ำลึกปากปลาหรือไม่สร้างไม่ใช่เรื่องของเรารัฐบาลตัดสินใจเองแต่ถ้าจะสร้างต้องบนพื้นฐานของข้อตกลงคนสตูลต้องข้อตกลงตรงนี้ถ้าทำไม่ได้ไม่รับแล้วเราเองเราก็ต้องคิดนะครับว่าการสร้างท่าเรือตรงนี้คนสตูลต้องมีรายได้มีอาชีพมีงานทำมีผลประโยชน์ตรงนั้นด้วยประเทศต้องได้ถ้าเรายึดถือ2-3อย่างนี้เป็นตัวหลักนะครับเราคุยกับเขาได้เราต้องคุยกับเขานะครับไม่ใช่ว่าในนี้จะมีข้อดีทุกอย่างผมก็เขียนบอกแล้วว่ามีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมท่านทั้งหลายที่อยู่ในกลุ่มนี้ท่านก็บอกผมนะครับว่ามันกระทบอะไรบ้างท่านก็เขียนให้ผมมาหรือไม่ก็มาทำประชุมกันสัก2 วัน 2 คืนเชิญมอ.จัดให้ก็ได้มาทำยุทธศาสตร์ร่วมกันก็ไม่ขัดข้องอะไรนะครับก็มาดูครับว่าจะมีผลกระทบอะไรเอาทีละเรื่องเอาท่าเรือก่อนมีผลกระทบอะไรบ้างรถไฟมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับหยิบมาแต่ละประเด็นแล้วเราก็มาคัดเอาเองว่าถ้าวันหนึ่งสมมุตินะถ้ารถไฟมันมาจริงมันมีผลประโยชน์จริงเราก็ไม่ขัดข้องแต่ถ้ามันทำแล้วเกิดมีข้อเสียจริงข้อเสียมากกว่าข้อดีมากมายมหาศาลเราก็ไม่เอาเพราะท่าเรือหลายท่าที่มีรถไฟบางท่าก็ไม่มีบางท่าก็มีตรงนี้ผมอยากให้พวกเรามันตีแผ่โครงการในจังหวะที่เขาทำ ESIA เนี่ยเราเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วที่เราในฐานะคนสตูลต้องเข้าไปร่วมกับเขาไปบอกเขาไปตะโกนให้ดังๆให้รัฐบาลได้ยินว่าคนสตูลต้องการนี้นะ1 2 3 4 5นะรัฐบาลต้องไปคิดเอาเองว่าจะทำตามคนสตูลได้ไหมเราอย่านั่งเฉยๆรอเจ้าท่ามารอท่าเรือมาแล้วเราก็มาต่อต้านมาทะเลาะเองอย่าทำแบบนั้นผมอยากเห็นความแตกต่างในสังคมรับได้แต่ความแตกต่างในสังคมอย่าบนพื้นฐานของความแตกแยกเลยครับเราคนสตูลด้วยกันทั้งนั้นนะครับเราคนสตูลเราคนใต้ด้วยกันทุกคนที่มาในวันนี้ก็มีความแตกต่างกับผมแต่ท่านก็รักประเทศท่านก็รักบ้านรักเมืองผมก็รักบ้านรักเมืองทำไมครับในเมื่อเรามีอุดมการณ์หัวใจเดียวกันคือรักประเทศรักบ้านรักเมืองเนี่ยเรามาหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้
อะไรที่เอาก็บอกเขาอะไรไม่เอาก็บอกเขาถ้าสมมติไม่สะดวกเราจัดสักครั้งก็ยินดีผมพูด10 ครั้งก็ยืนยันแบบนี้แล้วทำมาเลยครับเป็นรูปเล่มเสนอผู้พิรักษ์เสนอกรมเจ้าท่าไปเสนอรัฐบาลวันนี้นะเราประชุมกันเลยเราตกลงว่าจะเอาตามแบบนี้ทำได้ไม่ได้อย่าเพิ่งไปคิดครับคิดต้องทำก่อนโอกาสหน้าก็บอกว่าถ้าไม่ได้เราไม่ยอมครับขอบคุณมากครับ